แก้บนหลวงพ่อรวยหุ้ยเขาเรียกว่าอะไรให้บูชาด้วยให้จะของน้ำหลวงพ่อรวยไงทำไปที่แจ่มแล้วเลยอ่ะอาจารย์มาตาทุกที่นอกจากโบราณข้างในเป็นจุดนี้เราก็นั่งเล่นกันมามันมีพระต้องไปเข้าไปดูข้างในเลยของที่มืดมืดเลยเหมือนแบบคือแบบแดดไม่จ้าเนี่ยไม่เคยมาแล้วมาค่ะอันนี้ไม่ขิงค่ะอันนี้ใส่ขิงได้ค่ะ
จังเท่ร้านใหญ่อยู่เนี่ย นี่วิดีนี่วิดีแล้วแต่คนชอบเนี่ยโทรมาหาแอดเอาอะไรอ่ะน้ำรวมไปแล้ว เอาเหรียญหลวงพ่อจำลองฝั่งโน้นแล้วก็มีตรงมุมนี้มหาไปไหนนี่มหาเดินไปทางไหนแล้วค่อยไปไหน เกิดใครวันแล้วก็นั่นแหละมีครุฑนั่นแหละหรือว่าอยากทนคำสาบานต้มยำกุ้งไข่เป็นปลาไหลได้ไหมโอเคไปเอากระถางมูอยู่เลย